อย่างไรนะแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นเท่าไหร่ได้บัตรเสียเยอะขนาดนี้นะฮะมันทำให้เราสงสัยในเรื่องของผลคะแนนในครั้งนี้เอาพูดกันตรงๆนะคะว่าถ้าบัตรเสียเป็นแสนแล้วบัตรดีแสนนิดๆบัตรเสียแสนกว่าเนี่ยมันคือตัวเลขจริงหรือเปล่าแต่นี่เรายืนยันนะคะว่านี่เป็นการมาจากผลของกกตเลยเนี่ยนะฮะคือถ้าดูจอนี้แต่จริงตัวเลขมันผิดปกตินะครับคืออย่างนครราชสีมาบอกผู้มีสิทธิ์2 ล้านนะครับผู้มาใช้สิทธิ์เนี่ยนะครับ900,000ก็50%กว่าค่ะไม่ถึง50ด้วยบัตรดีเนี่ย430,000บัตรเสีย400,000มากกว่าบัตรดี470,000และบัตรผู้ไม่เลือกผู้สมัครผู้ใดเนี่ย840,000เกือบล้านเกือบ1 ล้านเนี่ยนะครับมันบวกตัวเลขใช่ไหมเนี่ยดิฉันก็ว่าตกเลขนะต้องให้เขาเครื่องคิดเลขมากดเลยนะครับแต่ว่ามาใช้สิทธิ์900,000โอ้โหไม่น่าจะใช่เลยนะเนี่ยตัวเลขน่าจะไม่ใช่นะครับน่าจะใช่แต่ว่าเรายืนยันว่านี่เราเป็นผลมาจากทางกกตนะเนี่ยดูบัตรดี400,000บัตรเสีย400,000นะครับรวมกันเนี่ย890,000นะครับแล้วไปบวก900,000บวกอีก840,000ก็เกินละเกิน900,000ของคนมาใช้สิทธิ์เกินผู้มาใช้สิทธิ์900,000แต่รวมด้านล่างเนี่ยที่ปากกาเนี่ยนะครับปาไป1.6 ล้าน 7น่าจะผิดปกติอยากรู้จริงๆคะแนนเนี่ยมากันยังไงครับแล้วก็ประมวลผลยังไงแล้วมันจะมีผลกับตัวเลขแล้วทำให้ตัวเลขมันออกมา6.3 ล้านเมื่อกี้หรือเปล่าใช่เพราะว่าเนี่ยดูนครศรีธรรมราชนะครับผู้มีสิทธิ์เนี่ย1 ล้านมาใช้สิทธิ์เนี่ยใช้คำว่า400,000เนี่ยนะครับไม่ถึง 50%ซะด้วยซ้ำไปไม่ถึง 50%โอเคแล้วอาจจะนับยังอาจจะรวมยังไม่หมดนะครับบัตรดีเนี่ย200,000บัตรเสียก็230,000แต่บัตรไม่เลือกผู้ใดเนี่ยปาไป400,000รวมกันแล้วเนี่ยมากกว่าผู้มาใช้สิทธิ์อีกให้ดูแค่2 ตัวเลขเท่านั้นเองนะคะบัตรไม่เลือกผู้ใดเลยเนี่ย400,000อันนี้ก็400,000เอานี่บวกกันนี่ก็6บวกอีก2กว่าเป็น8รวมกันทั้ง3เนี่ยมันยังเกินคนมาใช้สิทธิ์400,000เลยรวมกันนี่800,000เช่นเดียวกันกับนครสวรรค์กับนนทบุรีก็แบบเดียวกันเลยฮะมันแปลกอ่ะเดี๋ยวเราต้องตรวจสอบจริงๆแต่นี่แหละมันจะทำให้อย่างที่คุณวิเชษฐ์ว่าแหละบัตรเสียนะคะการซ้ำหลายรอบนะคะนี่แล้วเหรอซ้ำเบอร์เดิมไม่ใช่เหรอคะเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่หน่วยเลือกตั้งที่33-34นะครับที่แขวงสามเสนในเขตพญาไทหน่วยเลือกตั้งที่6กรุงเทพมหานครครับโดยนายเมธาศิลาพันธ์รองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งก็กล่าวกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับว่าหลักการที่สำคัญของการออกเสียงเลือกตั้งก็คือต้องเป็นไปโดยตรงแล้วก็ลับแล้วก็ต้องไม่ให้ผู้ใดรับทราบว่าลงคะแนนอย่างไรแต่มีข้อกฎหมายยกเว้นในกรณีเดียวนะครับก็คือผู้พิการหรือว่าผู้ทุพพลภาพเนี่ยที่ไม่สามารถลงคะแนนเองได้ก็ตรงนี้จะเป็นข้อยกเว้นนะครับแม้ว่าจะไม่มีฐานความผิดระบุชัดเจนว่าบุคคลที่ไปชะโงกดูการลงคะแนนของผู้ออกเสียงในคูหาอื่นมีความผิดฐานใดแต่ก็อาจจะกระทบต่อผลการลงคะแนนในหน่วยเลือกตั้งนั้นว่าเป็นการลงคะแนนโดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่แล้วก็หากไม่ชอบด้วยกฎหมายอาจจะต้องมีการจัดเลือกตั้งใหม่หรือไม่อันนี้ซึ่งจะอยู่ในอำนาจการพิจารณาที่คณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับจะทำการวินิจฉัยอีกครั้งหนึ่งครับนะครับก็จะไม่มีกรณีที่คนอื่นจะเข้าไปรับทราบการลงคะแนนของผู้มีสิทธิเลือกตั้งไม่ว่ากรณีใดอันนี้เป็นหลักการที่สำคัญอยู่แล้วมันอาจจะมีผลกระทบต่อผลการลงคะแนนในหน่วยเลือกตั้งนั้นเนี่ยนะครับว่ามันชอบนะครับชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นะครับซึ่งก็อาจจะมีมาตรการในลักษณะของการที่จะต้องลงคะแนนกันใหม่อะไรลักษณะนั้นนะครับแต่ว่าโทษจำคุกโทษปรับอะไรเนี่ยนะครับมันก็ไม่มีชัดเจนนะครับการ
กกตนะครับก็บอกว่าจะดำเนินการให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงเพราะว่าการลงคะแนนเนี่ยจะต้องเป็นไปโดยความลับนะครับนอกจากนี้ยังมีรายงานด้วยว่าแนวทางการสืบสวนในคดีดังกล่าวจะต้องพิจารณาด้วยว่านายทหารผู้ซึ่งไปชะโงกดูในคูหาเลือกตั้งของพลทหารรายอื่นนั้นเนี่ยเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในเขตนั้นหรือไม่เพราะว่าตามระเบียบกกตแล้วนะครับมาตรา148ระบุว่าห้ามไม่ให้ผู้ใดเข้าไปในเขตเข้าไปในที่เลือกตั้งเว้นแต่ผู้มีหน้าที่แล้วก็ผู้เข้าไปใช้สิทธิ์โดยเฉพาะบริเวณที่ตั้งคูหาออกเสียงลงคะแนนนะครับแต่ว่าในระเบียบก็ไม่ได้กำหนดอีกเช่นเดียวกันในเรื่องของฐานความผิดเอาไว้ซึ่งจะต้องพิจารณาต่อไปนะครับว่าการกระทำดังกล่าวเข้าข่ายขัดขวางการปฏิบัติงานของกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งหรือไม่เพราะไม่เช่นนั้นจะมีความผิดตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยกกตมาตรา66ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกิน1ปีหรือปรับไม่เกิน 20,000 บาทนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะครับที่กกตก็รับเรื่องไว้แล้วนะครับแล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการพิจารณาต่อไปรวมถึงอีกเรื่องหนึ่งที่เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาประมาณ 18 นาฬิกานะครับทางคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ออกมายอมรับนะครับว่าบัตรเลือกตั้ง 1,500 ใบนะครับจากนิวซีแลนด์นะครับที่เพิ่งจะเดินทางมาถึงประเทศไทยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วจริงๆก็ลุ้นตลอดทั้งวันเหมือนกันนะครับตามโลกโซเชียลเองก็ลุ้นว่าบัตร 1,500 ใบนี้จะส่งไปยังเขตเลือกตั้งของผู้มีสิทธิ์ 1,500 คนนั้นหรือไม่สรุปเมื่อสักครู่นี้นะครับทางกกตเองก็ยอมรับแล้วว่า 1,500 ใบนั้นก็ไปไม่ถึงการนับคะแนนนั้นก็แสดงว่าอาจจะเป็นบัตรเสียซึ่งเดี๋ยวทางกกตก็จะเร่งพิจารณาเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดครับ